เรากำลังเดินทางออกจากเชียงใหม่แล้วนะครับออกจากเชียงใหม่วันนี้เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติขุนตาลเราจะไปนอนที่ขุนตาลกันครับ1 คืนไปเรื่อยๆข้ามแม่น้ำปิ้งข้ามแม่น้ำปิ้งตรงไปเรื่อยๆอุทยานเราจะเลี้ยวเข้าอุทยานขุนตาลอีก13 กิโลเมตรถึงอุทยานแห่งชาติขุนตาลครึ่งชั่วโมงครับไปกันต่อเดี๋ยวแวะเจอร้านเราแวะต้นเสบียงหน่อยบรรยากาศดีสุดนี้วิวสวยมากโอ้โหร้านนี้สุดยอดวิวอ่ะโอ้โหถนนเฉลิมพระเกียรติขึ้นดอยอุทยานขอตุนเสบียงหน่อยตุนเสบียงเรียบร้อยพร้อมไปได้ยาวๆมาแล้วครับเจอกันที่ขุนตาลโรงแรมขุนตาลครับสนามกอล์ฟก็มีอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลบ้านโอ้โอ้โหวิวอยู่ในหุบเขาเลยนะนี่อยู่ในระหว่างเขาเลยนะนี่
ยิ่งกว่าหักศอกแต่ก็ยังดีนะ ไม่เป็นทางชัน โอ้โหโอ้โหวิ่งเข้าหาภูเขาวิ่งไปหาเขาอุทยานเลี้ยวขวาโอ้ร้านเยอะเหมือนกันนะนี่ตอนนี้อุทยานแห่งชาติตาลเลี้ยวขวา8 กิโลวิวในหมู่บ้านแบบนี้ขี่เร็วไม่ได้ครับเสียวหมาตัดหน้าอย่างเดียว วิวสวยมากเขาโอ้โหเอ้ยยอดทุ่งนาเขียวจ้ะเขียวเหลือง200 เมตรถึงด่านแล้วอ้ยาจึ๊บที่โทรมาจองบ้านไว้ติดต่อข้างบนเรียบร้อยครับ ครับ ขึ้นไปได้เลยครับ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมข้างบนอีกที อ๋อโอเค ขอบคุณครับ ก็ถนนดีอยู่นะ2 เลนแล้วก็ไปเรื่อยๆโค้งเยอะหน่อยแต่ไม่ชันเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ถึงทางชันแคบเราใช้เสียงแปลกทางแคบทางแคบ
สุดๆโค้งเพลินเลยอื้อหือรถสายเอียงสุดๆไปเอียงไป ลำปางทยานแห่งชาติดอยขุนตาลเก็บค่าบริการ100 เมตรถึงแล้วสุดยอดตอนนี้เราถึงอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลแล้วครับผมทางได้บิดเอวไปบิดเอวมารอจ่ายตังค์ครับเป็นด่านเก็บเงินเข้าอุทยานนะครับวันนี้เรามานอนบ้านพักที่ดอยขุนตาลกันดีกว่า350 บาทจาก500ก็นอนสิครับจุดชมวิวโอ้ลานชมวิวลานกลางเต็นท์งงดิ500 เมตรถึงที่พักไปอุโมงค์จำลองแล้วบ้านพักของเรา204ถึงแล้วครับบ้านพักขุนตาล204บ้านสกาวจันทร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงห้องนอนห้องน้ำแล้วก็พัดลม
จานชามน้ำห้องน้ำห้องนี้เป็นชักโครกเครื่องอุ่นทางเดินเท้าเอ้ยอะบ้านชมไผ่โอ้โหหลังใหญ่เรื่อยๆครับขี่ชมวิวกันครับตอนนี้โอ้โหถนนจุดชมวิวอยู่ตรงนี้ไอ้ยาบ้านชมดอยโอ้จุดชมวิวสวยมากจุดชมวิวอยู่ด้านบนครับสวยมากมีบ้านพักด้วยมีบ้านพักหนึ่งหลังโอ้ตรงกับจุดชมวิวเลยตรงกับจุดชมวิวเลยครับบ้านหลังเนี้ยสุดยอดอ่ะโอ้โหวิวสิ้นสุดสายทาง ไอ้ยาโอ้โหจริงโคตรตอนเช้านะมาดูหมอกตอนเช้าน่าจะสวยตอนเช้าขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาถึงสุดทางของดอยขุนตาลแล้วครับสุดทางรถนะแต่ถ้าจะเดินขึ้นก็ต้องเดินขึ้นไปอีกไปยอดเขานู้นชมพระอาทิตย์ที่ชมวิวสวยมากบอกเลยเดินจุดชมวิวบรรยากาศจุดชมวิวข้างบนดอยขุนตาลณตอนนี้ตอนเย็นเกือบ5 โมงเช้าจะมีหมอกไหมครับเนี่ยดีครับ แบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมาดูนี่7 โมงเช้าครับบนจุดชมวิวดอยขุนตาลนี่ทางรถไฟครับ อันนี้ทะเลหมอกครับ โอ้โหวันนี้เป็นแถวเลยสวยมากเหมือนจะมีรถไฟกำลังวิ่งออกมา
ได้ยินเสียงรถไฟ น่าจะอยู่ในอุโมงค์รถไฟออกมาแล้วรถไฟออกมาแล้วโอ้วิวสวยมาก ตอนนี้เวลาเกือบจะ8 โมงแล้วครับ ชมวิวทะเลหมอกเพลินเลยยังอยู่นะครับทะเลหมอกดอยขุนตาลเพลินมากสวยมากอยู่ระหว่างเขาเลยเพลินมากเลยครับวันนี้ฟินบรรยากาศดีไม่หนาวมาก ไปไหนกันต่อโปรดติดตามชมกันคลิปต่อๆไปนะครับ ฝาก Subscribe ช่องธนกร201ด้วยครับ ยอดวันนี้ฟินบาย